บอกทีนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการทดสอบสินค้าก่อนผลิตรุ่นใหม่ๆของแบรนด์ซาวเวฟของเรานะครับตัวนี้จะเป็น6นิ้วนะครับเป็นแบบวัย38ก่อนที่เราจะสั่งผลิตเราต้องผ่านการทดสอบเสียงก่อนนะครับว่าให้เสียงออกมาได้คุณภาพดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับราคาของสินค้าที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันเลยนะครับมันช่างนานเหลือเกินที่ห่างกันไปกำลังจะพบเธอจากวันนั้นที่ได้จากตัวนี้เราไม่ได้ต่อผ่านปีนะครับต่อผ่านคอนเลยนะครับไม่รู้เธอเป็นคนเดิมหรือแปรเปลี่ยนไม่รู้เธอกลัวใจเธอไม่เหมือนเดิมไม่กล้าคิดเดาเธอผิดคงเสียใจไม่รู้เธอคิดแบบไหนนานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่านานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหมตัวนี้เฉพาะเสียงกลางนะครับเราไม่ได้ต่อผ่านแหลมจานนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ต่อนะครับกระโดดกอดโอบกอดเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุดจะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหนว้าวคิดถึงเธอแทบขาดใจไม่รู้เธอคิดยังไงฉันโคตรคิดถึงเธอวันที่ไม่ได้เจอเธอจะเหงาบ้างหรือเปล่าวันที่เหนื่อยหัวใจรีวิวสินค้าของเราวันนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นการทดสอบนะครับทดสอบเสียงก่อนสั่งผลิตนะครับของแบรนด์ Soundwave Sound Opportunity นะครับผมใครที่สนใจการทดสอบคุณภาพเสียงการรีวิวสินค้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ